ใครที่เป็นแฟนช่องผมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่านาฬิกาที่โทนสีมาแบบนี้เป็นอะไรที่ผมแพ้ทางมากๆนะครับและนี่ก็คือ Seiko Fight Sport SKX Series GMT สีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับโดยที่ห่างหายจากการเปิดตัวสีใหม่เนี่ยไปถึง2 ปีเต็มๆเลยรอบนี้มาด้วยกัน3สีนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัวสีที่เป็นน้ำเงินตัดดำตัดขาวเรือนนี้นี่เองก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Seiko Fight Sport เขาก็จะมีไลน์อัพที่แบบแบ่งเป็นหลักๆเลยนะก็คือ3ไลน์อัพนะครับก็คือแยกตามตัวเคสเลยอันดับแรกก็คือตัว SNXS นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่นำเอา SNXS ในอดีตเนี่ยเอามาทำใหม่ก็เป็นโมเดลในตำนานเรือนหนึ่งแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น Field Watch Case ก็จะเล็กๆลงมาหน่อยนะครับไซส์ก็ค่อนข้างจะใส่ง่ายเลยแล้วก็จะเป็นโมเดล SKX นี่แหละที่รูปทรงเคสเนี่ยจะนำเอาเอกลักษณ์ของโมเดลตระกูล SKX ในอดีตเอามาทำนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะดูแบบไม่ค่อยซ้ำแบบกับนาฬิกาดำน้ำในตลาดนะเรียกว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างมีความยูนิคแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะครับแล้วก็ใน SKX เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรุ่นย่อยนะมันจะมีรุ่นที่แบบเป็นตระกูลดำน้ำไดเวอร์นะครับหน้าตาก็จะแบบมาแนวดำน้ำจริงจังเลยแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น GMT ที่แบบโครงหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็น SKX แต่ว่าก็จะมีการปรับหลายๆอย่างให้มันดูเป็นนาฬิกา GMT หรือว่านาฬิกาที่เน้นใช้งานเดินทางข้ามไทม์โซนมากขึ้นนะครับโดยที่ตอนที่เขาเปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เปิดตัวมาพร้อมกับสีอยู่ประมาณนึงนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็เป็นกระแสฮือฮาน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่านี่คือนาฬิกา GMT ที่ราคาแบบค่อนข้างจะเบาเลยแล้วก็ได้เครื่องออโต้ด้วยแล้วก็หน้าตาดีด้วยโดยสีล่าสุดของเขาเนี่ยผมว่าเขาก็ทำให้แบบมันดูมีความยูนิคแตกต่างมากขึ้นนะอย่างตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้หน้าปัดสีขาวดูสะอาดสะอ้านดูคุมโทนเรียบร้อยมากๆนะครับตัดกับโทนสีน้ำเงินแล้วก็โทนสีเทาเข้มแบบนี้นะทำให้มันเป็นนาฬิกาที่ผมว่าฟีลลิ่งเนี่ยมันจะออกแนวคุณหนูคุณชายดูมีความลักชัวรี่มากๆโดยรายละเอียดหน้าปัดด้านในเนี่ยมาร์เกอร์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมาแนวแบบสีเรียบๆเลยนะครับคือตรงหน้าปัดด้านในนะไม่ได้มีสีอะไรเยอะมากนอกจากตัวเข็ม GMT ที่จะเป็นสีน้ำเงินที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นมาร์เกอร์สีเงินอะไรตามปกตินะครับแล้วก็ลูมเนี่ยแน่นอนว่าลูมสว่างมากนะครับเข้าที่มืดนี่คือเรืองแสงขึ้นมาระดับเดียวกับพวกนาฬิกาดำน้ำเลยนะลูมิไบต์เนี่ยเป็นหนึ่งในลูมที่ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วแชปเตอร์ลิงก็จะเป็นสีขาวคลีนเลยคือแค่ดูหน้าปัดด้านในเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ดูเรียบร้อยดูใส่ใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วก็ถัดมาด้านนอกเนี่ยตรงขอบกระจกตรงนี้นะก็จะเป็นขอบ GMT ที่แบ่งไทม์โซนบนล่างซึ่งก็จะใช้อ้างอิงในการดูเวลากับตัวเข็ม GMT ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งสีของตัวขอบเนี่ยตอนแรกดูจากในรูปนึกว่าเป็นการใช้สีดำตัดกับสีน้ำเงินนะแต่ว่าพอดูเข้าจริงๆปั๊บเนี่ยไอ้ด้านบนมันจะออกแนวแบบเทาๆนิดนึงนะครับไม่ได้ดำสนิทนะส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นน้ำเงินที่ถ้าเกิดดูในมุมปกติที่แบบแสงไม่ได้ชิ่งมาอะไรมากอ่ะมันจะดูเป็นน้ำเงินที่เข้มมากแต่ว่าเวลาหมุนเจอแสงดีๆเนี่ยก็จะเห็นเป็นน้ำเงินที่สว่างขึ้นมาชัดเจนเล่นแสงได้ดีมากแบบนี้เลยนะครับก็เป็นเฉดที่ดูดีนะเล่นแสงสวยดีซึ่งแน่นอนว่าตัวขอบ GMT เนี่ยก็สามารถหมุนได้2ทิศทางแบบนี้นะครับโดยที่การหมุนเนี่ยก็จะไม่มีคลิกอะไรมาให้นะครับก็จะหมุนแบบฟรีเลยแล้วก็การใช้งานเรือนนี้นะครับเม็ดมะยมไม่ได้เป็นสกูดาวคราวนะสามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับดึงเม็ดมะยมมาทีนึงนะครับสามารถหมุนลงเพื่อตั้งค่าช่องวันที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หมุนขึ้นจะเป็นการหมุนตั้งค่าเข็ม GMT แบบนี้แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับตัวเข็ม GMT ก็จะวิ่งตามไปด้วยฟังก์ชันก็แบบนี้นะครับใครที่ใช้งานในต่างประเทศก็สามารถไปตั้งค่ากันได้ไม่ยากเลยส่วนตัวกระจกเรือนนี้เนี่ยยังให้มาเป็นฮาร์ดเหล็กคริสตัลอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นซับไฟร์นะการตัดแสงก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของตระกูล SKX นะครับอันนี้ก็เป็นสแตนดาร์ดที่เราคุ้นเคยกันอยู่ละตัวกระจกก็จะไม่ได้นูนยกขึ้นมาจากตัวขอบเบเซลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดีไซน์ขอบเบเซลเนี่ยจะมาแนวแบบมีความหยักๆที่มันมนๆหน่อยคือจะไม่แหลมมากแล้วก็เวลามองเนี่ยมันจะแบบไม่มีส่วนที่มันเป็นพอยตี้เป็นหนามอะไรเท่าไหร่อ่ะคือดูเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็เวลาหมุนหยิบจับเนี่ยก็ค่อนข้างจะกริปนิ้วดีนะคือขอบมันแบบลื่นๆนะครับมันไม่ค่อยมีความหนืดอะไรเท่าไหร่ก็หมุนง่ายดีนะครับก็จะเหมาะกับการใช้งาน GMT นี่เหมือนกันรายละเอียดหน้าปัดตัวขอบเบเซลก็ประมาณนี้นะครับส่วนฝาหลังก็จะเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับเครื่องก็จะเป็นสีเงินเรียบๆแบบนี้เลยแล้วก็สเปคการกันน้ำของเรือนี้เนี่ยอยู่ที่10 บาร์นะตัวเคสก็จะเป็นการขัดเงาจากด้านข้างมาแบบนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นคันขัดด้านริ้วก็จะแบบมีความละเอียดประมาณนึงนะครับแต่ก็พวกเหลี่ยมสันอะไรแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ได้คมกริบมากนะอันนี้จะมาแนวแบบมนๆนิดหน่อยนะครับคือลักษณะของ SKX เนี่ยทรงเคสเขาจะมาแนวอ้วนๆมนๆโค้งๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วส่วนขนาดเคสไซส์ก็ประมาณ42มิลกว่าๆนะครับความหนาประมาณ 13.7 มิลส่วนลักทุลักนี่มาอย่างสั้นเลย46มิลกว่าๆเท่านั้นส่วนน้ำหนักเวอร์ชันตัดสายไปแล้วอยู่ที่ประมาณ135 กรัมนะครับตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสายสไตล์จูบิลี่นะซึ่งก็ค่อนข้างจะเหมาะกับแนวพวกคนที่จะใส่เดินทางไปต่างประเทศดีนะครับก็ได้ความหรูหราด้วยแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูเข้ากับสไตล์ GMT มากๆนะข
ข้อกลางเนี่ยจะเป็นการขัดเงานะครับแล้วก็ข้องข้างเนี่ยก็จะเป็นการขัดด้านมาทำให้แบบมีมิติดีแล้วก็เล่นแสงสวยดีซึ่งสายเนี่ยคุณภาพสูงมากนะครับเอ็นลิงก็เป็นเอ็นลิงตันๆนะคือเรียกว่าเป็นสายที่ทำได้ดีแบบอันดับต้นๆของ Seiko Fight Sport ในช่วงงบนี้เลยก็ว่าได้นะครับบัคเกิลก็อาจจะมาเป็นเหล็กที่บางๆนิดนึงแต่ก็มีระบบล็อกที่ค่อนข้างจะแน่นหนามาให้แบบนี้นะครับก็ตัวสายเนี่ยมีไมโครแอดจัสมาให้4รูซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะสามารถปรับได้ละเอียดมากเลยเพราะว่าลิงก์เนี่ยมันเล็กอยู่แล้วซึ่งข้อมือผมเนี่ยผมตัดสายออกไปเนี่ยครบทุกข้อเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนข้อมือเล็กกับผมก็ยังพอใส่ได้นะเพราะว่าไมโครแอดจัสสามารถขยับเข้าไปได้อีก3รูเลยซึ่งอันนี้ก็ลองดูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือประมาณ5นิ้วทั่วเนี่ยผมว่าก็ยังพอใส่ได้อยู่อยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนก็ออกมาประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดจะเอาเรื่องฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นหนึ่งในนาฬิกา GMT ที่ราคาค่อนข้างจะย่อมเยานะครับแต่ว่าต้องรู้กันไว้ก่อนว่าระบบของเรือนนี้มันยังไม่ใช่ระบบ True GMT ที่เราสามารถหมุนเข็มชั่วโมงได้โดยตรงนะเวลาเราตั้งค่าระบบ GMT มันจะเป็นการปรับเข็ม GMT แทนซึ่งก็อาจจะต้องใช้สเต็ปในการปรับเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้งานมาสักระยะเนี่ยเราก็จะเริ่มชินกับการตั้งค่าแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากขนาดนั้นนะถือว่ามีระบบ GMT ให้ก็ค่อนข้างจะดีละแล้วก็ประโยชน์ของนาฬิกา GMT เนี่ยผมมองว่ามันได้ใช้งานมากกว่านาฬิกาตระกูลที่มันเป็นไดเวอร์มากๆคือนาฬิกาดำน้ำทั้งหลายสเกลข้างนอกเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้จับเวลาดำน้ำอะไรเลยนะครับเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยนาฬิกาแนวดำน้ำคนก็ไม่ค่อยเอาไปกระโดดลงทะเลอะไรกันอยู่ละนะครับคือใส่แบบให้มันมีความสปอร์ตเท่ๆซึ่งผมว่าฟังก์ชันที่มันเวิร์กจริงๆแล้วก็มีประโยชน์มากๆมันคือ GMT นี่แหละที่เวลาเราจะไปเที่ยวต่างประเทศสมมติเราจะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเราก็เอานาฬิกา GMT ไปด้วยแล้วก็ตั้งค่าเลยนะครับจะเอาเข็ม GMT เป็นเวลาญี่ปุ่นก็ได้หรือว่าจะตั้งค่าเข็มชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาญี่ปุ่นก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเลยนะซึ่งเวลาเรามองนาฬิกาเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าตอนเนี้ยที่ไทยมันกี่โมงแล้วที่ปัจจุบันมันกี่โมงเผื่อจะทักไลน์ไปหาเพื่อนๆจะพูดคุยจะแชทจะคุยงานกับคนในประเทศไทยเราจะได้พอสังเกตความแตกต่างของไทม์โซนได้จะได้แบบไม่รบกวนคนอื่นมากเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มนาฬิกาที่ถ้าเกิดเอาเรื่องประโยชน์การใช้งานนะผมเชียร์มากกว่ากลุ่มดำน้ำมากๆนะครับอันนี้ได้ใช้งานจริงจังแน่นอนคืออย่างเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยนาฬิกาที่ผมหยิบบ่อยๆก็จะเป็นตระกูล GMT เป็นหลักเลยนะครับไดเวอร์นี่แทบไม่ยุ่งเลยนะส่วนเรื่องของสีสำหรับเรือนนี้นะครับผมก็มองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสีที่ใส่ได้ง่ายที่สุดสีหนึ่งของ GMT แล้วนะครับคืออย่างรุ่นก่อนๆเนี่ยสีมันค่อนข้างจะแบบดูเข้มๆดูจริงจังนะครับชุดแรกที่มันออกมานะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอมันดรอปหน้าปัดเป็นสีขาวล้วนๆแบบนี้นะครับแล้วก็แจมสีน้ำเงินมาซึ่งขาวกับน้ำเงินเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเฉดที่ทำให้นาฬิกามันดูมีความเย็นดูมีความสบายตาแล้วก็ใส่ใช้งานได้ง่ายอยู่แล้วนะและผมว่าไอ้ตัวสายจูบิลี่มันมีความเข้ากับโทนสีแบบนี้มากๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมก็เลยมองว่านี่คือหนึ่งในนาฬิกา GMT ที่แบบน่าจะเป็น everyday watch ได้สบายถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้ฟังก์ชัน GMT บ่อยขนาดนั้นก็ตามนะครับแต่ว่าโทนแบบนี้มันสบายตาเดียนะครับเวลาหันมามองก็ดูแบบเป็นโทนที่ยังไงมันก็ดูพูดดีดูขาวๆดูนวลๆอ่านค่าง่ายคือมันค่อนข้างจะ timeless นะเป็นโทนสว่างที่มันอยู่กับเราได้แบบยาวๆไม่ได้ดูหวือหวามากเกินไปแต่ก็ไม่ได้ดูเข้มจนรู้สึกว่ามันเกรงมันรู้สึกจริงจังมากมันกำลังบาลานซ์ได้พอดีเลยระหว่างความแบบสบายตาแล้วก็ความสปอร์ตของรูปทรงนาฬิกานะครับสีแบบนี้ก็เป็นสีหนึ่งที่อย่างที่บอกไปนะผมชื่นชอบมากๆอยู่ละใครที่กำลังรอคอยสีประมาณนี้อยู่ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ซื้อเรือนนี้มาใช้งานสักทีนะครับส่วนอีก2สีก็จะเป็นพวกสีเขียวนะครับแล้วก็สีแบบเป็นทูโทนดำทองอะไรแบบนี้ก็สามารถลองไปดูได้เหมือนกันนะหน้าตาก็ดูดีเหมือนกันคู่สีก็ใช้ได้เลยนะสีเขียวก็สวยดีโดยที่ราคารุ่นที่มาพร้อมกับสายเหล็กเนี่ยจะขายอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นสายหนังเนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 บาทซึ่งก็จะเริ่มวางขายแล้ววันนี้นะครับบนเว็บไซต์ของ psychoboutique.thailand.com หรือว่าจะไปดูที่ Psycho Boutique ที่เซ็นทรัลพระราม 9ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ไซโก้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับตัวแทนจำหน่ายต่างๆนานาก็น่าจะเริ่มมีขายละยังไงก็ลองไปซื้อกันได้นะตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีแล้วก็คนใช้กันเยอะแน่นอนนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ